ข้อเท็จจริงคืออะไรทีนี้ฮะเกี่ยวข้องกับที่ดินแปลงนี้ครับที่ผมเคยพาท่านผู้ชมไปดูเป็นที่ดินแปลงงามนะติดกับสถานีรถไฟฟ้านะคือที่ดิน TOT เพลินจิตนะอยู่ตรง BTS ชิดลมนี่ที่พาเดินมาเนี่ยแล้วเห็นเลยนี่สถานี BTS ชิดลมนะฮะที่แปลงใหญ่แปลงนี้แหละครับเป็นที่ดินสำนักงานทรัพย์สินอันนี้ไปถ่ายเมื่อประมาณสักปีที่แล้วแต่ตอนนี้จัดระเบียบพื้นที่กำลังดำเนินการเพื่อหาคนเข้ามาพัฒนาโครงการแต่มาอย่างถูกต้องนะเข้าตามตอกออกตามประตูก็คือแต่นี่คือที่ดินนี่ที่ฉีกให้ดูฮะเนี่ยสุดมาเนี่ยแปลงงามไหมดูรอบๆเป็นอะไรเป็นตึกทั้งนั้นเลยนะเนี่ยตึกทั้งนั้นเลยครับดูสิฮะนี่ติดรถไฟฟ้า BTS เนี่ยข้างหลังนี้เห็นไหมที่ดินแปลงข้างหลังนี้นี่คือที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะฮะที่เคยมีคดีจำได้ไหมเจ้าที่สำนักงานทรัพย์สินนี่คือที่ดินแปลงต้นเหตุฮะนะซึ่งตั้งแต่ปี 60คุณสกุลธรเนี่ยสนใจนะมีการประเมินมูลค่าที่ดินแปลงนี้นะถ้าประเมินไร่ละ 2.5 ล้านตารางวาละ 2.5 ล้านนะที่ดินตรงนี้12 ไร่ก็ประมาณ 12,000 ล้านครับยังไม่นับมูลค่าโครงการนะมหาศาลมากมกรา60คุณสกุลธรสนใจแล้วจากความสนใจตรงนี้ก็กลายมาเป็นประเด็นของคดีนะแล้วถ้าย้อนกลับไปดูย้อนหลังเราเนี่ยเคยติดตามตรวจสอบเรื่องนี้ในรู้ทันคดีโกงนะมันเริ่มต้นจากตรงนี้แหละครับเดี๋ยวเราย้อนไปดูสั้นๆฮะเริ่มต้นจากความต้องการอยากได้ที่ดินชิ้นปลามันมาบริหารจัดการในทางธุรกิจโดยไม่ต้องประมูลเมื่อต้นปี 2560 ครับนายหน้าไปเสนอว่ามีที่ดินที่น่าสนใจนะอันนี้คุณสกุลธรก็ยืนยันว่าฝ่ายนายหน้าเป็นคนเสนอให้แล้วก็ที่ดินแปลงไหนที่เป็นประเด็นแปลงนี้ครับเป็นที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ที่ตั้งอยู่กลางเมืองรายรอบด้วยโรงแรมหรูห้างสรรพสินค้าดังอยู่ใกล้รถไฟฟ้า BTS นะครับคือที่องค์การโทรศัพท์ใช้อยู่ที่เพลินจิตนะครับแต่อยู่ใกล้ๆกับสถานีชิดลมเนี่ยติดถนนสุขุมวิทเป็นที่ดินแปลงแนวลึกเข้าไปนี่ถนนสุขุมวิทนะครับอยู่กลางเมืองเลยนะครับแล้วคุณสกุลธรเนี่ยสนใจที่ดินแปลงนี้ก็บอกนายหน้านี่ไปจัดการที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วก็ให้นายหน้าไปจัดการคุณสกุลธรก็อ้างว่ามีการเซ็นสัญญากันอย่างถูกต้องนั่นคือคำชี้แจงในภายหลังแต่ที่ดินแปลงนี้ครับมูลค่าเนี่ยเป็นหมื่นล้านแน่นอนที่ดินแปลงงามมากแล้วถ้าพัฒนาโครงการนี่คือที่ดินต้นเรื่องนะครับทีนี้พฤติการเนี่ยเป็นยังไงนะคุณสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจคือผู้ให้ผู้ให้เงินนะตามคดีเลยครับคนที่รับเงินไปคือนายประสิทธิ์นายประสิทธิ์กับนายสุรกิจคนหนึ่งเป็นนายหน้าอีกคนหนึ่งเป็นเจ้าที่สำนักงานทรัพย์สินแล้วเรื่องเนี่ย2 คนหลังผู้รับเนี่ยถูกดำเนินคดีถูกศาลพิพากษาว่ามีความผิดติดคุกไปแล้วถูกลงโทษจำคุก3 ปีไปแล้วคุณประสิทธิ์เนี่ยเป็นอดีตเจ้าที่สำนักงานทรัพย์สินคุณสุรกิจเนี่ยเป็นพนักงานเอกชนโดนข้อหารับสินบนเพื่อจัดหาที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินนะโดนไปแล้วนะแล้วคุณสกุลธรเนี่ยให้20 ล้านตามรายงานการสืบสวนเนี่ยแยกเป็น3 ล็อต5 ล้าน5 ล้านนะแล้วก็10 ล้านแต่คุณสกุลธรยังไม่ได้ถูกดำเนินคดีตอนแรกเรื่องมันเกิดในปี60ตอนนั้นคุณสกุลธรยังไม่โดนนะเขาสอบฝั่งของคนที่ได้รับเงินเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพย์สินคนหนึ่งแล้วก็มีนายหน้า2 คนเนี่ยคนที่ได้เงินมาแล้วเอาเงินนั้นไปเสนอสินบนให้เจ้าพนักงานนะปรากฏว่ามีคำพิพากษาออกมาแล้วตั้งแต่27 พฤศจิกายน 62ครับ2 คนนั้นโดนโทษจำคุก3 ปีนะโดนโทษจำคุกสุทธิเนี่ย3 ปีโดนไปแล้วเพราะฉะนั้นในคำตัดสินของศาลที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเดี๋ยวดูเมื่อสักครู่ฮะในคำตัดสินของศาลที่ผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือคดีเดิมนะคดีที่คุณสกุลธรไม่ได้เป็นจำเลยไม่ได้เป็นผู้ต้องหาแต่ในคำตัดสินนี้เขียนเอาไว้ชัดว่ามีการ
ใช้ให้สินบนเอาเงินให้ไปติดสินบนในที่สุดก็เลยมีการสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็มาลงเอาที่คุณสกุลธรเพราะเป็นผู้บริหารบริษัทที่ต้องการได้ที่ดินมาบริหารโดยไม่ประมูลก็เลยเชิญตัวไปรับทราบข้อกล่าวหามาตรา 144 ผู้ใดให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินเนี่ยฮะมาตรา 144 ที่คุณสกุลธรเจอเจ้าตัวตอนนั้นก็ชี้แจงไม่รู้จักกับประสิทธิ์ไม่รู้จักกับนายหน้าแล้วมีสัญญาจ้างมีแผนพัฒนาโครงการ160,000 ตารางเมตรอ้างว่าถูกหลอกอ้างว่าเป็นผู้เสียหายจ่ายค่าจ้างเรียลเอสเตทคอนซัลเทนซี่แบ่งจ่ายเมื่อมีความคืบหน้าไอ้ที่จ่ายไปแล้วเจ้าตัวก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ใช้ให้สินบนนะเพราะฉะนั้นนี่คือข้อมูลที่คุณสกุลธรเนี่ยต่อสู้ในชั้นสอบสวนจะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ให้โอกาสสู้คดีมาโดยตลอดนะแต่จุดตายมันอยู่ตรงไหนทีนี้ครับถ้าจำได้วันที่คุณสกุลธรไปรับทราบข้อหาที่กองปราบนะนี่วันนั้นที่เดินทางไปเจ้าตัวเนี่ยบอกแต่เพียงว่าไม่มีอะไรจะชี้แจงเป็นพิเศษคิดว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องช่วยเหลือราชการแต่คดีนี้ถ้าดูรูปการแล้วเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าคุณสกุลธรตกที่นั่งลำบากแน่นอนครับเพราะในคำพิพากษาของศาลที่พิพากษาไปก่อนหน้านั้นก็คือศาลปราบโกงนี่แหละครับพิพากษาจำคุกนายประสิทธิ์อดีตเจ้าที่สำนักงานทรัพย์สินและนายสุรกิจอดีตพนักงานเอกชน2 ผู้ต้องหารับสินบนเพื่อจัดหาที่ดินสำนักงานทรัพย์สินให้นายสกุลธรแต่ไม่สำเร็จไงเรื่องมันมาแดงซะก่อนสำนักงานทรัพย์สินตัวผู้บริหารเขาไม่เล่นด้วยเขาจึงดำเนินคดีเอาผิดกับคนที่ไปดำเนินการแล้วในที่สุด2 คนนั้นนายประสิทธิ์กับนายสุรกิจติดคุกไปแล้วจนออกจากเรือนจำมาแล้วแล้วในคำพิพากษานี้ระบุชัดเลยว่านายสกุลธรจ่ายเงินสินบน20 ล้านเพื่อต้องการเช่าที่ดินของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ย่านชิดลมแต่คุณสกุลธรยังไม่ได้เป็นจำเลยในคดีนั้นไงก็เลยยังไม่ได้ติดคุกเขากระบวนการที่ทำก็ให้โอกาสสู้คดีโดยเป็นคดีอีกคดีหนึ่งแยกออกมาแล้วเมื่อมีพยานหลักฐานแน่ชัดแล้วว่ามีการจ่ายเช็คเงินสดแก่เจ้าที่ทั้ง2 รายพนักงานกองปราบพนักงานสอบสวนเรียกตัวนายสกุลธรมาแจ้งข้อหาไงเนี่ยในวันนั้นนะครับแล้วแนวทางการสอบสวนประกอบคำพิพากษาของศาลพบว่าการกระทำของนายสกุลธรสำเร็จไปแล้วด้วยซ้ำเพราะมันอยู่ในการกระทำอันเดียวกันกับคดีที่ศาลตัดสินไปแล้วเพียงแต่คุณสกุลธรยังไม่โดนดำเนินคดีเท่านั้นเองจึงได้มาทำเป็นสำนวนคดีสอบปากคำสอบสวนเพิ่มเติมนะในที่สุดพนักงานสอบสวนกองปราบก็ส่งอัยการให้สอบเพิ่มนะกองปราบก็สอบเพิ่มแล้วส่งกลับไปอัยการส่งฟ้องศาลคุณสกุลธรปฏิเสธตลอดข้อหาอ้างว่าไม่รู้จักกับประสิทธิ์เป็นการส่วนตัวรู้จักกับสุรกิจปี60นะก็ผ่านนายหน้าอีกคนหนึ่งไม่ได้สนิทนะนั่นคือแนวทางที่เขาต่อสู้มาตลอดสุดท้ายวันนี้ศาลปราบโกงพิจารณาตามพยานหลักฐานของฝ่ายโจทก์คือทนายแผ่นดินเห็นว่าหลักฐานมีน้ำหนักแน่นหนาชี้ว่านายสกุลธรมีความผิดจริงตามฟ้องไม่ได้เหมือนที่คุณธนาธรพยายามจะแก้เกี้ยวว่าเป็นการเล่นงานน้องผมเพื่อกันแกล้งกดดันผมทางการเมืองพูดไปเรื่อยนะแล้วจริงๆในทางคดีถามว่ามีโอกาสรอดมากไหมเอาคิดง่ายๆคุณมิวนะฝ่ายคนรับเงินไปเสนอให้สินบนเนี่ยผิดติดคุกไปแล้วแล้วคนที่เอาเงินใช้ให้เขาไปติดสินบนเนี่ยมันจะรอดไหมผมถามหน่อยยากมากนี่พูดกันเข้าใจง่ายๆนะถูกไหมใช่เพราะฉะนั้นมันไม่มีเหตุอะไรที่จะไประบุได้ว่ากันแกล้งอะไรมันแทบไม่มีเลยนะแล้วถ้า2 คนที่ติดคุกไปนั่นน่ะเขาไม่ได้รับผลประโยชน์มาคือไม่ได้ถูกใช้ให้สินบนเขาจะไปทำผิดไหมผมถามหน่อยอยู่ดีมันจะควักเงินมันเอาไปติดสินบนไปเสนอสินบนเนี่ยนี่คิดง่ายๆไม่ต้องเป็นนักกฎหมายอ่ะเพราะฉะนั้นรูปการเนี่ยเขา2 คนนั้นที่ติดคุกไปแล้วน่ะรับเงินมาเพื่อตัวเองจะได้ไปทำงานเอาเงินไปเจรจากับผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานทรัพย์สินเพื่อจะได้กระทำความผิดแต่ผู้บริหารระดับสูงเขาไม่เล่นด้วย2 คนนั้นผิดแล้วคนที่ให้เงินเขามันจะรอดไหมผมถามหน่อยมันก็ต้องผิดละค่ะ
นี่คือเล่าง่าย ๆครับ หลักฐานนี่มันจึงชี้มาที่ผู้ใช้ให้กระทำผิดคือนายสกุลธรแล้วก็กลายมาเป็นคดีที่ศาลปราบโกงพิพากษาจำคุก 6 เดือน อันนี้ลดแล้วนะจาก 8 เดือนแต่อย่างไรก็ตามเจ้าตัวยังมีสิทธิ์สู้ในชั้นอุทธรณ์ต่อนะในชั้นอุทธรณ์ก็ต้องรอดูว่าศาลอุทธรณ์จะว่าอย่างไรศาลปราบโกงในชั้นอุทธรณ์นะเพราะฉะนั้นนี่คือที่มาที่ไป และจุดตายที่ทำให้คดีสินบนอื้อฉาวเนี่ยพิพากษาโดยศาลปราบโกงออกมาว่าคุณสกุลธรผิดจริงคุก 6 เดือนนี่คือจุดตายนะฮะแล้วเรื่องเนี่ยตั้งแต่ปี 60 ลองนึกภาพเหตุการณ์เนี่ยเกิดปี 60แล้ว2 คนนั้นเนี่ยถูกดำเนินคดีปี 62ศาลตัดสินปี 62ส่วนคุณสกุลธรทั้งที่มันมีมูลอยู่ในคำตัดสินอยู่เดิมนะแต่เรื่องยังเงียบตอนนั้นคุณวัชระเพชรทองไปร้องนะตำรวจก็จี้ว่าสำนวนเดิมอยู่ไหนทำไมค้างอยู่ตรงไหนกองปราบก็เลยลื้อขึ้นมาก็เจอก็เลยสอบสวนเพิ่มเติมจนนำมาซึ่งการดำเนินคดีอย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่ครับแล้วคุณสกุลธรเนี่ยก็ได้รับสิทธิ์ตามกระบวนการที่ทำเต็มที่ทั้งป่วยโควิดเลื่อนให้การแต่ในสุดอัยการก็สั่งฟ้องสั่งฟ้องไปเมื่อ31 สิงหานะอัยการพิเศษภาค 3สั่งฟ้องแล้วในที่สุด20 พฤษภาคม 67ศาลปราบโกงตัดสินก็คือวันนี้31 สิงหา 64อัยการสั่งฟ้อง64 65 67 3 ปีสู้คดีอยู่ในชั้นศาลใช้เวลา3 ปีแต่ตั้งแต่วันเกิดเหตุเนี่ยปี 60เนี่ย7 ปีนะก็สู้ต่อก็ยังมีโอกาสสู้คดีต่ออุทธรณ์ต่อไปนะคะแต่จะมาอ้างว่าเจ้าหน้าที่กดดันเล่นงานผมมันใช่ไหมล่ะตอนนี้คุณธนาธรไม่ได้อยู่ในการเมืองแล้วไม่ใช่เหรอคดีมันก็ต้องเดินของมันต่อทีนี้เพราะฉะนั้นใครที่ไปหลงเชื่อไอ้วาทกรรมเรื่องกันแกล้งนะเป็นอะไรนะกฎหมายนิติสงครามคือเลิกเพ้อเจ้อทีเถอะหยุดปั้นวาทกรรมได้ละแล้วปัจจุบันนี้คุณธนาธรก็ไปเคลื่อนไหวอยู่ที่ฝรั่งเศสนนนะแล้วก็มีภาพออกมามีคุณธนาธรแล้วก็มีภาพคุณแม่สมพรด้วยนะคุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจนะนี่ครับแล้วก็ทั้ง2 คนเนี่ยก็เป็นผู้ต้องหาในคดีบุกรุกป่าที่ราชบุรีซึ่งตอนนี้อัยการว่ายังไงเนี่ยก็ยังไม่เคยแถลงรายละเอียดเลยว่าตกลงสั่งไม่ฟ้องหรือเปล่าถ้าสั่งไม่ฟ้องก็แถลงไม่ฟ้องใครหรือฟ้องใครนะเพราะฉะนั้นยังมีคดีที่เป็นคดีเกี่ยวข้องกับประโยชน์สาธารณะคือคดีลุกป่าราชบุรีเนี่ยยังรอความชัดเจนอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นใครจะไปกลั่นแกล้งอะไรได้นะ